รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆที่เกิดมาในครอบครัวนี้อะค่ะเหมือนครอบครัวเป็นเซฟโซนของเราแต่จริงๆอะพ่อแม่เราก็แอบกังวลเรื่องเพศของเราตอนมัธยมเนี่ยค่ะค่ะมีประชุมผู้ปกครองคุณแม่ไปพูดกับแม่เพื่อนสนิทตินาว่าดิฉันเครียดมากเลยลูกเบี่ยงเบนทางเพศคุณพ่อก็จะพูดว่าตินาเป็นผู้หญิงให้ป๊าได้ไหมจะมีเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผู้หญิงมาพูดกับเราว่าตินาทำไมเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วอะไม่เป็นผู้หญิงล่ะ อืมโคตรเสียชาติเกิดเลยว่ะโอ้โฮมันแรงอะในใจเราอะแต่เราอือฮึเราแค่เราเป็นทอมแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแฮปปีในสิ่งที่เราเป็นเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีความเท่าเทียมเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงพอตินาได้ประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังมากแต่มีช่วงหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวที่ค่อนข้างจะหนักเรียกว่าหนักมากพ่อแม่เสียจากประสบอุบัติเหตุไฟไหม้เราอะก็จะหลอนปีแรกนอนไม่ได้เลยนอนทุกคืนมันจะได้กลิ่นไหม้ ซึ่งเป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆเลยใช่ เรารู้สึกว่าชีวิตเราอะมีทุกอย่างแล้วอะทำไมเราไม่มีความสุขเลย ทำไมมันเศร้าจังเลยอะก็แบบกรี๊ดอยู่ในรถคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ตัวเราได้ไปหาคุณหมอแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเราเป็นโรค PTSD แน่นอนถ้าเราอยู่ในสปอตไลท์เราต้องมีทั้งเรื่องคนที่รักและคนที่ไม่ชอบนะค่ะ ตินาเองก็มีเรื่องดราม่าซึ่งค่อนข้างหนักมากเหมือนกัหนักค่ะ เราก็เคยทำผิดพลาดมา บางเรื่องจริง บางเรื่องไม่จริง บางคอมเมนต์มันทำให้เราแบบรู้สึกแย่ทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเราเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหนึ่งที่เราเปลี่ยน mindset ใหม่ของติน่าเองเนาะเราก็แค่รู้สึกว่าคุณที่คอมเมนต์มาด่าเราอ่ะคุณยังใช้แอคหลุมเลยอ่ะทำไมคุณไม่โชว์อัพตัวเองอ่ะคุณจะไปแคร์คนนอกวงโคจรคุณทำไมเราผ่านดราม่ามาเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเป็นปมในชีวิตค่ะ อยากจะให้นำมาเป็นบทเรียนและก็เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะ This is Sisterhood Hey sisters อยู่กับนัทในรายการ Sisterhood ทาง Mirror Podcast ค่ะตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ Mirror อยากที่จะ celebrate Pride Month แล้วก็สนับสนุนเรื่องของ gender equality ค่ะซึ่ง sister ที่เราเชิญมาพูดคุยด้วยในวันนี้ค่ะเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เป็นคู่จิ้นคู่แรกของ Girl Love ในเมืองไทยเลยค่ะแล้วชื่อเสียงของเธอนั้นโด่งดังไปไกลมากจนถึงเมืองจีนเลยค่ะเส้นทางชีวิตของเธอนั้นก็มีอุปสรรคมากมายนะคะแล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอต้องห่างหายในวงการบันเทิงไปค่ะ แต่วันนี้ค่ะเธอพร้อมแล้วที่จะกลับมาแชร์ประสบการณ์ของเธอให้พวกเราทุกคนได้ฟังกันนะคะวันนี้เราไปพูดคุยกันกับคุณตินาสุพนาถค่ะ Welcome to Sisterhood ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ยินดีมากที่ได้คุยกับตินานะคะแล้วค่ะเรา celebrate Pride Month กันในเดือนนี้ ดีใจมากฐานะที่เป็นคนแรกที่เป็นคู่จิ้นของประเทศไทยเลยเนาะในสมัยแบบ10-15 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ15ปีที่แล้วค่ะหนังออนในโรงภาพยนตร์15ปีที่แล้วค่ะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในไทยเลยที่เป็นหญิงรักหญิงค่ะค่ะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงว่าเราเป็นคนแรกแล้วเราต้องแบบทำหน้าที่นี้หรือว่ามีความกังวลอะไรไหมคะโอ้โฮกังวลสุดๆค่ะเพราะว่าคือเราอะมันเป็นหญิงๆเรื่องแรกในไทยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าทำหนังออกมายังไงให้คนไม่อีแล้วคนไม่เกลียดเราอะเพราะเรายังไม่รู้ฟีดแบ็กเลยว่าถ้าหนังออกมาเป็นหญิงๆเนี่ยมันยังไม่เคยมีมาเนาะแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะเรากลัวคนเขาเกลียดเราแค่นั้นเลยแล้วกระแสที่ได้รับมาแบบมันผิดคาดจากที่เราคิดเยอะไหมผิดคาดเยอะมากพูดถึงกระแสในไทยก่อนแล้วกันเนาะคือตอนแรกที่ปล่อยก่อนหนังออกจะมีการปล่อย MV ออกไปเป็นเพลงประกอบอย่างเงี้ยค่ะก็ฟีดแบ็กเริ่มมาละเริ่มมีแฟนคลับที่เป็นแบบหญิงๆมาละแล้วก็จะมีผู้หญิงบางส่วนที่สเตรทอะเขาก็ติดตามเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนมาดูหนังจนทำให้รู้สึกว่าคือไม่ที่สิ่งที่เรากังวลมันหายไปอะค่ะเหมือนกระแสตอบรับมันดีกว่านั้นแล้วเรารู้สึกรีแลกซ์ขึ้นใช่รีแลกซ์ขึ้นคือฟีดแบ็กในไทยก่อนคนดูเริ่มมีแฟนคลับแล้วหนังได้ไปฉายต่างประเทศแล้วก็มีแฟนคลับต่างประเทศเพิ่มอีกอันเนี้ยคือมันเกินคาดค่ะมันว้าวมากอยากให้เล่านิดนึงด้วยว่าที่มาของหนังเรื่องนี้ทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้และเป็นแบบแซฟิกใช่ไหมคะเรื่องแรกของไทยที่มาต้องขอบคุณพี่ขลุ่ยนายทุนนะคะที่เขาเป็นตัวตั้งตัวตีโปรเจกต์นี้เลย Yes or No นะคะคือพี่ขลุ่ยเนี่ยเขาเป็นสำนักพิมพ์ทำหนังสือยูริอยู่แล้วเป็นวายวายผู้หญิงนิยายจะมีหนังสือเล่มชื่อ Yes กับ No Yes ก็จะเป็นมุมมองของคิมคือตัวตีน่าเองในหนังแล้วก็ No ก็คือตัวแทนของพาย
จนเขาอะหยิบหนังสือนิยายของบริษัทเขาเนี่ยมาทำเป็นบทภาพยนตร์นะคะแล้วก็เลยได้เป็นหนังเรื่องเนี้ยย้อนกลับไปก่อนแล้วกันว่าแบบในเส้นทางชีวิตของตินาเองอะได้ผ่านแบบ discrimination หรือว่าแบบความที่ถูกเหยียดทางเพศหรือการที่เราเป็นเพศที่หลากหลายบ้างไหมก่อนที่เราจะมาอยู่ที่หน้าจอทำให้เรามี fear หรือมีความกลัวอันนั้นที่เราจะต้องคิดว่าคนอาจจะอีเราหรือว่ามีคน judge เราอะไรเงี้ยประสบการณ์ในชีวิตอะจะมีเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนผู้หญิงมาพูดกับเราว่าตินาทำไมเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วอะไม่เป็นผู้หญิงล่ะโคตรเสียชาติเกิดเลยว่ะเราแค่รู้สึกว่าโอ้โหมันแรงอะในใจเราอะแต่เราแค่เราเป็นทอมแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ในสิ่งที่เราเป็นเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเขาต้องพูดจากับเราแรงจังเลยอะก็คือแสดงว่าเคยเจอมาแล้วเคยเจอตั้งแต่เพื่อนหรือคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดค่ะเพื่อนเลยแต่ว่าเหตุการณ์ผ่านไปอะต้องเล่าเรื่องตลกก่อนคือเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาคบผู้ชายมาตลอดในชีวิตเลยแล้วเผอิญแฟนเขาผู้ชายคนนั้นอะนอกใจไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึงหลังจากนั้นชีวิตเขาก็turning point เปลี่ยนเป็นชอบผู้หญิงชอบทอมมาตลอดหลังจากนั้นเราก็เลยแบบก็ไอรอนิกนะเห็นไหมล่ะที่เคยว่าเราไว้ใช่แล้วก็แบบเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศมันขึ้นอยู่กับที่ตัวบุคคลคนที่เจอที่ใช่มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแล้วในเส้นทางของครอบครัวของติน่าเองค่ะมีแบบอุปสรรคหรือว่าการที่ต้อง come out กับครอบครัวไหมหรือว่าครอบครัวซัพพอร์ตมาตั้งแต่ต้นเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆที่เกิดมาในครอบครัวนี้ค่ะที่มีป๊ามาม่าที่น่ารักแล้วก็เหมือนครอบครัวเป็นเซฟโซนของเราเขาไม่เคยทำให้เราลำบากใจเลยเรื่องเพศเรื่องที่เราเป็นแบบนี้ค่ะอยากรู้ว่าแบบการที่ครอบครัวของตินาแบบสนับสนุนมันหล่อหลอมแล้วทำให้ตินาแบบเป็นคนนี้ในวันนี้อะอย่างไรต่างกันไหมกับการที่ถ้าครอบครัวเราไม่สนับสนุนแล้วกันค่ะคือต้องพูดก่อนว่าครอบครัวตินาก็คือเขาอะเป็นเซฟโซนให้กับเรา 100% อยู่แล้วแหละแต่จริงๆอะพ่อแม่เราก็แอบกังวลเรื่องเพศของเราเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าตอนมัธยมเนี่ยค่ะมีประชุมผู้ปกครองคุณแม่ไปพูดกับแม่เพื่อนสนิทตินาว่าดิฉันเครียดมากเลยลูกเบี่ยงเบนทางเพศแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่เราพูดแบบเนี้ยคือเรารู้เพราะว่าเพื่อนสนิทเราอะแบบพอประชุมเสร็จเขาก็วิ่งมาบอกเราว่าที่นาแม่มึงพูดแบบเนี้ยทำไงดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ้าวแล้วแม่ตอบว่าอะไรอ่ะเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวมหาลัยก็หายแล้วค่ะอะไรอย่างนี้แล้วพอขึ้นรถกลับบ้านมาแม่ขึ้นมาเรารู้อยู่แล้วเราเป็นคนตรงๆเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วครอบครัวเราก็เลยถามแม่ว่ามาไปพูดอะไรกับแม่เพื่อนพูดอย่างนี้ได้ยังไงแม่เราก็พูดว่าก็ไม่มีอะไรนี่อะไรเงี้ยคือเขาไม่เคยพูดต่อหน้าเราให้เราทุกข์ใจเลยอะค่ะแต่เขาอาจจะเก็บไว้ในใจโมเมนต์เขาอาจจะเครียดของเขาเองซึ่งเราไม่รู้ตอนนั้นเราเป็นเด็กอะค่ะแต่เขาไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับเพศของเราไม่เคยแต่ก็จะมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อก็จะพูดว่าติน่าเป็นผู้หญิงให้ป๊าได้ไหมเพราะว่ามีพี่สาวอีกคนหนึ่งเป็นทอมค่ะเป็นนักกีฬาแบบร่างใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วป๊าพูดขนาดว่าแบบติน่าเป็นผู้หญิงให้ป๊าได้ไหมเพราะว่าเต้พี่สาวอีกคนหนึ่งกูไม่กลับแล้วเพราะเขาดูแบบบึกบึนเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเราก็เลยพูดกับพ่อเราว่าป๊าหนูก็เป็นผู้หญิงแบบเนี้ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะป้าก็เป็นแบบเนี้ยทำไมอะคะอะไรเงี้ยก็เถียงพ่อทีเล่นทีจริงไปค่ะแล้วมันทรามาเรานิดนึงไหมคะหรือมันทำให้มันมีแบบอะไรในใจที่เราเก็บไว้ไหมตอนเด็กๆก็รู้สึกแปลกๆแต่ไม่ได้รู้สึกทรมาขนาดเป็นทรมาในใจค่ะคือที่ถามตอนแรกคือนะอยากรู้ว่าแบบครอบครัวที่คนอื่นๆอาจจะไม่ได้มีความโชคดีเหมือนคุณตินาบางคนอาจจะมีครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้สนับสนุนเคยมีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะคือตินาเรียนหญิงล้วนเนาะแล้วก็จะมีเพื่อนที่เป็นสาวหล่อเหมือนกันบางคนเขาอยากเป็นตัวเองอ่ะเขาอยากแต่งบอยๆหล่อๆแต่พ่อแม่เขาไม่ยอมรับคือสมมติวันไปเที่ยวกับเพื่อนอะใส่กระโปรงใส่เป็นผู้หญิงออกจากบ้านพอไปเดินสยามกับเพื่อนเอาชุดมาเปลี่ยนเป็นทอมบอยไปเที่ยวแล้วกลับบ้านก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นอีกหวานๆกลับบ้านอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าโหมันทรมานเนาะแล้วมันต้องลิฟต์สองไลฟ์2คาแรคเตอร์ใช่ไหมคะมันแบบเรารู้สึกว่าเราก็ขอบคุณพ่อแม่เราที่แบบยอมรับในตัวเราอะค่ะเพราะว่าตินามีพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วเป็นเซฟโซนที่ดีใช่ไหมคะอยากจะรู้ว่าพ่อแม่สามารถที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกหรือพูดคุยกับเรื่องเพศกับลูกได้ยังไงบ้าง
จริงๆอยากให้พ่อแม่บางบ้านที่เขายังไม่ยอมรับอะค่ะอยากจะให้เปิดใจมากขึ้นจริงๆเดี๋ยวเนี้ยคนเพศอะไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ได้อยากให้มองแค่ผู้ชายผู้หญิงอือฮึดูอย่างสมัยเนี้ยค่ะไม่ว่าจะหลากหลายอาชีพเลยในบ้านเราอย่างเช่นพิธีกรนักข่าวหรืออะไรเงี้ยเขาก็ออกมาคัมเอาต์ว่าแบบ อือฮึในส่วนตัวเขาอะเขาก็เป็นเพศแบบนี้นะแต่การงานเขาก็ประสบความสำเร็จได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจมากขึ้นกับเรื่องนี้ค่ะเรื่องเพศจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องเพศเลยว่าคุณจะเป็นเพศอะไรอืมมันขึ้นอยู่กับบุคคลมากกว่าทุกค่ะคนก็ประสบความสำเร็จได้ แล้วในตอนนั้นเรานิยามตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะว่าเป็นทอมหรือเรารู้สึกยังไงกับการโดนเรียกว่าเป็นทอมตอนนั้นไม่ได้นิยามว่าตัวเองเป็นทอม คือเราอะยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นเพศอะไรอะ อืมแล้วแต่เรารู้สึกดีกับผู้หญิงนะ ค่ะแล้วเราก็เรียนหญิงล้วนด้วยอะแล้วก็มีแฟนเป็นผู้หญิงมาตลอด แล้วเราก็ คือเรายังไม่เอาจริงๆเรายังไม่เคยคบกับผู้ชายเลยอะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยพอคบกับผู้ชายเราอาจจะชอบก็ได้ หรือเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ อือฮึแต่จริงๆอะคือใจมันรู้สึกว่า ผู้หญิงอะมันเป็นเซฟโซนเป็นอือฮึเหมือนคุยเป็นเพื่อนได้เป็นอืมทุกอย่างของเราได้อะไรเงี้ยมันเป็นความสบายใจ เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะชอบตรงนี้อืมค่ะอืมแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบแต่งตัวบ่อยๆด้วยอือฮึแล้วสมัยนั้นน่ะเพศมันยังไม่มีเยอะแบบหมายถึงว่า LGBTQIA+ อะแล้วปีนี้มันมีเพิ่มมาจากหลังจาก QIA+ มีอะไรอีกไม่รู้เต็มไปหมดเลยอือฮึซึ่งเพศเยอะมากๆเลย อืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นคนรู้จักว่าถ้าผู้หญิงตัดผมสั้นบ่อยๆ ก็จะต้องเรียกว่าทอมละอืม แต่จริงๆแล้วอะมันมันทอมก็แยกไปอีกมีหลายประเภทมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะพอรู้สึกว่าในยุคนี้ผ่านไปแล้วคนเริ่มยอมรับในเพศหลากหลายมากขึ้นมันมีการ define อย่างที่ตะกี้พูดว่ามี label ที่แบบเยอะแยะมากมายรู้สึกยังไงแล้วกันเกี่ยวกับความเปิดรับนี้ที่มันโอบรับความหลากหลายมากขึ้นค่ะโอ้ดีใจมากๆเลยค่ะที่สมัยนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ตัวมีเดียด้วยเพราะเราทำงานวงการบันเทิงเนาะค่ะมีเดียก็เปิดกว้างมากขึ้นด้วยอืมไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์ที่เดี๋ยวนี้ฉายตามช่องเมนหลักแล้วอะที่เป็นแบบหญิงๆชายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออดีใจอะดีจังที่คนไม่ได้จัดแค่แบบว่าเราเป็นเพศแปลกประหลาดเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีความเท่าเทียมเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงอืมค่ะค่ะแล้วในด้านของการที่พอเราไปโด่งดังที่เมืองจีนด้วยอะในเรื่องนี้เขายังปิดอยู่เยอะถูกไหมคะก็ประมาณหนึ่งค่ะ แต่ว่าหนังเราย้อนไป15 ปีที่แล้วเนาะได้ไปฉายที่ประเทศจีนเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ อืมก็รู้สึกว่ามันก็มีแบบเหมือนคล้ายๆบ้านเราสมัยก่อน พ่อแม่อาจจะยังไม่ยอมรับเรื่องเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเป็นเด็กอะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็รู้ว่าเราจริงๆแล้วอะตัวเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้ใครหลายๆคนรู้ตัวเองมากขึ้นซึ่งจริงๆพอตินาได้ประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังมากก็คือเป็นช่วงชีวิตที่แบบกราฟพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยเนาะแต่มีช่วงหนึ่งที่ชีวิตก็ต้องเจออุปสรรคมากมายแล้วก็ผ่านเรื่องราวที่ค่อนข้างจะหนักตั้งแต่เรื่องการสูญเสียของครอบครัวใช่ไหมค่ะก็เรียกว่าหนักมาก เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเรามีพ่อแม่คอยซัปพอร์ตตลอด แล้ววันหนึ่งไม่มีเขาแล้ว เรารู้สึกว่าโลกมันแตกโลกมันสลายอะค่ะ แล้วช่วงนั้นใช้เวลากู้ตัวเองกลับมายังไงได้บ้างหรือใช้เวลานานขนาดไหนคะใช้เวลาพอสมควรหลายปี แต่ว่าคือติน่าก็ลองทุกวิถีทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปแฮงเอาท์กับเพื่อน กินเหล้าไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปแบบทำทุกอย่างที่คนเขาว่าดีอะค่ะที่ทำให้เราไม่เหงาอะค่ะสุดท้ายแล้วเราก็เหงาอยู่ดี จริงๆมันอยู่ที่ใจเราเองอะแล้วก็ต้องขอบคุณเวลาที่ฮีลลิ่งเราด้วยได้เรียนรู้อะไรจากการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของตัวเองเรียนรู้ว่าควรใช้ทุกเวลาให้มีค่า ใช้ทุกเวลาให้คุ้มค่าที่สุดบางทีเราอาจจะละเลยเราอยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ยเขามาหาเราที่บ้านเราก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เล่นโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงอะไรของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราเทคไทม์กับเขาได้อะ
เราเสียดายเวลาตรงนั้นมากๆเลยอะค่ะเราอยากจะ be present หรืออยากจะอยู่ในโมเมนต์นั้นตอนที่เขาอยู่มากกว่านี้ใช่เพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากเลยหลายคนคงอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างมีพ่อแม่โทรหาเราก็ขี้เกียจรับจังเลยอะฮัลโหลแค่นี้นะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยคือจะวางไปเราก็จะเป็นเด็กแบบเนี้ยแบบคือให้แบบไม่ค่อยให้ความสำคัญกับครอบครัวเท่าไหร่ตอนเด็กๆค่ะก็รู้สึกว่าเสียดายเวลาตรงเนี้ยค่ะแล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปอ่ะพอเราโตขึ้นอ่ะเราเห็นเพื่อนที่เขามี ทำพฤติกรรมเหมือนเราแบบไม่อยากรับสายพ่อแม่หรือคุยไม่ดีอ่ะกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็จะเตือนเขานะบอกเฮ้ยแบบพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงพูดดีๆคุยดีๆสิสอนจากตัวเราเองแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณยังมีพ่อแม่อยู่เลยอ่ะแล้วทำไมtreat เขาแบบนั้นใช่เหมือนก็เตือนสติเพื่อนอยากให้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันเป็นเวลาที่มีคุณภาพใช่ก็เปรียบเทียบให้เขาเห็นภาพอะค่ะเพราะอย่างเราเงี้ยเราไม่ได้มีพ่อแม่อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเขายังมีอยู่อะเขาต้องทำทุกวินาทีให้มันดีนะไม่ควรจะทำให้รู้สึกมานั่งเสียดายทีหลังแต่ว่าคุณติน่าเองก็มีพี่น้องค่ะ4 คนติน่าเป็นลูกคนเล็กสุดแล้วคือในช่วงนั้นก็คือบอนดิ้งของพี่น้องทำให้มันแข็งแรงขึ้นไหมคะที่ต้องผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยกันค่ะเป็นเรียกว่าต้องขอบคุณคนรอบข้างก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณครอบครัวที่ทำให้ทั้ง4 คนเนี่ยก็ต้องเจอเหมือนเจอเรื่องเดียวกันที่คุณสูญเสียคุณพ่อคุณแม่เนาะแล้วก็จะมีพี่ชายคนโตเป็นเสาหลักเขาก็จะหลังจากที่เสียคุณพ่อคุณแม่ไปอะค่ะพี่ชายก็จะนั่งประชุมเลยคือแต่ละคนอยู่ต่างประเทศกันหมดเลยมีพี่สาวอีกคนนึงอยู่ไทยกับติน่าแค่2 คนค่ะแล้วพี่ชายก็เลยบอกว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีมีตติ้งกันประชุมคุยซูมกันทุก9 โมงเช้าเวลาประเทศไทยก็จะคุยกันช่วง 2-3 ปีแรกทุกอาทิตย์เลยค่ะก็จะมานั่งคุยกันว่าชีวิตทำอะไรต่อไปคือเรายังเด็กอยู่ตอนนั้นเรา25เนาะเขาก็ต้องมานั่งถามว่าติน่าตั้งใจใช้ชีวิตได้แล้วนะเขาก็มาสอนเราแทนเหมือนเป็นเสาหลักแทนคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็คือเหมือน4 คนอ่ะก็ฮีลใจกันแล้วก็นอกจากพี่น้องก็ต้องขอบคุณคนรอบข้างคือทั้งเพื่อนและแฟนคลับที่เขามาแบบให้กำลังใจเราทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์หรือถ้ามาเพื่อนเจอเรากินข้าวอย่างเงี้ยเขาก็มานั่งเอ้ยติน่าเก่งมากเลยอ่ะผ่านมาได้ยังไงคือให้กำลังใจเราแล้วในช่วงนั้นเราได้พบแพทย์หรือจิตแพทย์ในการช่วยเรื่องแบบจิตใจเราด้วยไหมคะมีค่ะคือเรารู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมีทุกอย่างแล้วอ่ะทำไมเราไม่มีความสุขเลยก่อนที่เราจะเสียคุณพ่อคุณแม่ไปเราเคยหันไปพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยชีวิตโคตรมีความสุขเลยว่ะช่วงเนี้ยเด็กคนหนึ่งมีแบบซื้อรถด้วยตัวเองมีบ้านมีครอบครัวอยากไปไหนก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยคือมีความสุขมากค่ะไปพูดกับเพื่อนว่าโคตรมีความสุขเลยครอบครัวก็ดีงานก็ดีทุกอย่างดีในชีวิตแต่พอวันนึงไม่มีพ่อแม่แล้วมันเหมือนแบบชีวิตหน้ามือเป็นหลังมืออะค่ะจึงทำให้เราต้องไปพบจิตแพทย์เหรอคะใช่รู้สึกว่าทุกพบจิตแพทย์เพราะว่าเรายังมีทุกอย่างเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่มวลความสุขทั้งหมดเนี่ยมันหายไปเราก็เลยอยากไปตามหาความสุขซึ่งเราก็คิดไม่ออกว่าเราอ่ะจะตามหายังไงวะเพราะว่ามันทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะเราแต่แค่ขาดพ่อแม่อ่ะเราก็เลยเลือกไปพบจิตแพทย์ค่ะแล้วเส้นทางในการที่ไปพบจิตแพทย์มันเจออะไรบ้างคะมันหลายรอบนะคือตอนแรกเราก็ไปเล่าให้คุณหมอฟังเนี่ยแหละค่ะคือเรื่องราวทั้งหมดคือไปพบจิตแพทย์ที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางจิตแพทย์เลยครั้งแรกแล้วก็ร้องไห้คุยกับคุณหมอเรื่องราวทั้งหมดมา3 ชั่วโมงค่ะคุณหมอบอกเราว่าตินาคุณน่าจะว่างเกินไปให้ไปหากิจกรรมทำซึ่งตอนนั้นอะเราก็นอนไม่หลับด้วยกระสับกระส่ายแล้วก็แค่รู้สึกว่าเราอยากได้ยาที่ทำให้เรานอนหลับเราเลยไปพบแพทย์แล้วคุณหมอกลับมาบอกเราว่าเราไม่มีอะไรทำให้ไปหากิจกรรมทำนะอย่างเช่นไปออกกำลังกายไปหากิจกรรมทำวาดรูปไปฟิตเนสไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าหมอคนแรกเนี่ยไม่ตอบโจทย์เราก็เลยเปลี่ยนหมอไปอีกหมอนึงค่ะซึ่งคราวนี้เนี่ยคุณหมอก็ให้ยาเรามาทานเราก็กินยาไปเรื่อย
มันก็คือปรับสารในสมองเนาะแล้วเรารู้สึกว่ามันก็รู้สึกไม่โลกมันไม่เทาๆเหมือนแต่ก่อนแล้วอะมันดีขึ้นเรารู้สึกว่าอารมณ์เราดีขึ้นก็โอเคแต่ทำไมเราอ้วนขึ้นเราก็เลยเอาชื่อยาที่คุณหมอให้ทานอะไปเซิร์ช Google ค่ะแล้วปรากฏว่ายาตัวนี้มันคือยาปรับสารในสมองนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันทำให้เราอยากอาหารมากขึ้นเราก็เลยบอกหมอว่าคุณหมออย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ถูกต้องเพราะเดี๋ยวเราต้องทำงานวงการบันเทิงนะเราต้องใช้รูปร่างหน้าตาแล้วหนูอ้วนไม่ได้ก็คือคุณหมอไม่ได้บอกก่อนว่าผลข้างเคียงที่จะเกิดจากยามีอะไรบ้างใช่ค่ะเราก็เลยบอกคุณหมอก็เลยเปลี่ยนยาให้อีกตัวหนึ่งเป็นยาที่ปรับสารเหมือนกันแต่ทานแล้วไม่อยากข้าวไม่อยากอาหารคราวนี้กินยาไปคลื่นไส้ทั้งวันเลยกินไปสักไม่ถึงอาทิตย์มันรู้สึกไม่ดีอะค่ะคือมันไม่กินข้าวเลยนะมันก็ดีกับเราสำหรับที่จะผอมแต่แค่มันอาจจะไม่ใช่มันไม่เฮลตี้คือไม่เฮลตี้ขึ้นไส้อาเจียนคือมันยังยังไม่แมทกับเราอะค่ะก็เลยบอกคุณหมอว่าอันนี้มันไม่แมทนะนั่นนี่นั่นแล้วก็ยาบางตัวที่เขาให้เราอะมันแรงเกินไปมันทำให้เราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเบลอค่ะอย่างสมมุติมีคนเรียกเรามีคนคุยกับเราสมมติพี่แนทคุยกับตินาอย่างเงี้ยเราก็หันไปฮะแบบอ่องๆไม่เต็มร้อยใช่ไม่สดชื่นไม่เฟรชค่ะก็เลยคิดว่าหมอคนนี้ยังไม่แมทช์ก็เลยเปลี่ยนไปอีกหมอท่านหนึ่งจนมาเจอหมอคนที่3คนสุดท้ายละอันคนนี้คือตินาหามาน่าจะประมาณเกือบ5 ปีแล้วค่ะก็คือเป็นคุณหมอที่แมทช์กับเราแล้วก็ใช่ค่ะรับฟังเรารับฟังเรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วเราปลอดภัยเรารู้สึกว่าคุยกับเขาเหมือนที่ระบายเป็นเพื่อนเป็นเซฟโซนแล้วยาที่กินนะคะมันเราว่ามันปรับสารเราทำให้เราดีขึ้นเพราะว่าอย่างคือติน่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วทานยาไม่ต่อเนื่องอ่ะเป็นเด็กดื้อเป็นเรียกว่าเป็นเด็กดื้อเพราะว่าเคยเราขี้เกียจทานยาเราก็ไม่ทานพอไม่ทานทีเนี้ยเราขับรถกลับบ้านแล้วก็เส้นทางเดิมนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันเศร้าจังเลยอ่ะก็แบบกรี๊ดอยู่ในรถคนเดียวแล้วก็ร้องไห้ทั้งที่มันไม่รู้แหละว่าเราเศร้าเรื่องอะไรไม่มีสาเหตุอะค่ะก็เลยคิดในใจละว่าหลังจากเนี้ยจะกลับไปตั้งใจกินยาแล้วพอกินยาต่อเนื่องไปสัก 2-3 เดือนต่อเนื่องไม่ขาดเลยนะคะก็รู้สึกว่าเราก็ทำใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไรนี่นาชีวิตมันก็ไม่เห็นเศร้าเลยอ่ะจริงๆคนที่ไม่เป็นอ่ะบางคนเขาคิดว่ามันอยู่ที่ใจทำไมคุณไม่เข้มแข็งเองล่ะอะไรเงี้ยบางทีมันพยายามแล้วอะค่ะแต่มันวีกว่าคนปกติมันแล้วมันนานไหมที่เราเพิ่งจะมาแบบรู้ว่าตัวเองเป็นโรคเลยเป็น PTSD ป่ะคะซึมเศร้าคือเป็นโรคเรียกชื่อ PTSD ค่ะ PTSD เลยใช่ไหมก็มัน PTSD ก็คือเป็นบางคนเขายังไม่รู้ว่ามันคือโรคอะไรจริงๆมันคือโรคที่มันแบบสะเทือนใจมากๆอย่างเช่นทหารไปรบมาแล้วเห็นเพื่อนเสียชีวิตอยู่ข้างๆกลับมาเขาสะเทือนใจมากๆตัวสั่นรุนแรงเห็นภาพตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวติน่าเองอ่ะพ่อแม่เสียจากประสบอุบัติเหตุไฟไหม้แล้วเราอ่ะก็จะหลอนปีแรกนอนไม่ได้เลยเพราะว่านอนห้องนอนทุกคืนมันจะได้กลิ่นไหม้ค่ะเพราะว่าเราคือตอนที่เขาเสียค่ะระหว่างที่จัดงานศพไปด้วยเราก็ต้องไปเคลียร์บ้านที่ไฟไหม้เนาะเราก็ต้องแบบคุยกับเทศบาลให้มาเก็บของเราก็ต้องไปเคลียร์ของที่มันไฟไหม้เราต้องไปแบบเคลียร์ของเราอะแล้วมันจะมีกลิ่นไฟไหม้แล้วเราก็กลับบ้านมานอนระหว่างอยู่ในภวังค์จะหลับก็ได้กลิ่นเนี้ยหลอนเราตลอดเลยค่ะซึ่งเป็นอย่างนี้มาเป็นปีๆเลยใช่จนเราได้ไปหาคุณหมอแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเราเป็นโรค PTSD เพราะว่าหมอคนแรกๆเขาวิเคราะห์ตินาว่าเป็นโรคซึมเศร้าเลเวล beginner สมมติมี10เลเวลเราเป็นเลเวล 1-3 แต่เป็นซึมเศร้าเรื้อรัง beginner ค่ะแต่เรารู้สึกว่าแต่ยามันไม่ตอบโจทย์เราก็เลยเปลี่ยนหมอคุณหมอคนล่าสุดบอกเป็น PTSD แล้วก็ว่า
มันน่าจะใช่อ่ะเพราะ อื เรามีอาการแบบเนี้ยแล้วก็มีฝันร้ายด้วยค่ะ คืออยากรู้2เรื่องคือเรื่องแรกก็คือวิธีแล้วกันวิธีการเลือกจิตแพทย์ อืม ว่ากับเหมือนให้คำแนะนำคนอื่นๆที่อาจจะเป็นแล้วยังไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต้องสังเกตตัวเองยังไง แล้วก็เลือกแพทย์ยังไงให้เราสามารถที่จะกล้าที่จะแบบเปลี่ยนหมอ ถ้าคนไหนไม่แมทช์กับเรา หรือเขาทำให้เรายิ่งรู้สึกแย่ขึ้นไป อืม อีก หรือแบบเขาพูดอะไรที่ทำให้เรายิ่งแบบเฮิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบต้องเลือกยังไงคะ มันอยู่ที่ mindset ตัวเราเอง คือบางคนอ่ะเขาอายที่จะไปหาหมอ อืม แบบฉันไม่กล้าจังเลยที่จะไปหาหมอ จิตแพทย์ อืม จิตแพทย์มันดูยิ่งใหญ่อ่ะ อืม บางคนคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นตัวประหลาดหรือเปล่าวะ อือหือ อะไรเงี้ย จ อือหื ริง อ ๆ อยากให้คุณเปิดแบบเปลี่ยน mindset ก่อน ค่ะ ไปคุยกับหมอ เพราะว่าหมอเขาก็จะมีจรรยาบรรณของเขาอะเนาะ เวลา อือฮึ เราเล่าทุกอย่างมันก็จะเป็น private หมดเลย อืม ค่ะ ก็ไปลองคุยดู แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุยกับหมอแล้วยังไม่คลิก อืม คุณก็เปลี่ยน เราเปลี่ยนได้นี่ เราก็ อืม เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเราเจออันที่เรารู้สึกว่ามันพอดีกับเราอะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เพราะมันก็ต้องเป็นเคมีที่เข้ากันด้วย เพราะเราต้องแชร์ทุกๆอย่างในเรื่องในชีวิตเราให้ ใช่ เขาฟัง ใช่ ป เพราะว่าจริงๆอะคือติน่าจะบอกเพื่อนว่าถ้าไปหาหมอเลย ถ้าไปหาหมออะอย่ากักไว้สักเรื่องเลยนะ คุยกับหมอหมดเลยที่คิดอะไรในใจคุยบอกให้หมด อือฮึ เพราะเขาจะได้แก้เราให้ตรงจุด คนที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็น PTSD ค่ะ เขาต้องสังเกตอาการตัวเองยังไงบ้างคะ พูดง่ายๆ คือมีเรื่องสะเทือนใจแล้วคิดอยู่อย่างนั้นซ้ำๆๆๆอย่างเช่นตินา ค่ะ สะเทือนใจเรื่องที่บ้านไฟไหม้อย่างเงี้ย ค่ะ แล้วเราได้กลิ่นไหม้ อือฮึ เราก็จะได้กลิ่นไหม้อยู่อย่างนั้นน่ะ อือฮึ แล้วเรารู้สึกมันทำให้เราใช้ชีวิตไม่ได้ มัน ค่ะ ลำบากค่ะ อือฮึ อือฮึ ประมาณนี้ แล้วก็บางคนอาจจะมีฝันร้ายแทรกเข้ามาด้วย ฝันร้ายตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม แล้ว ซึ่ง แต่คนอาการจะแตกต่างกัน โอเค แต่ซึ่งตอนเนี้ยพอเราได้เจอหมอที่ดี แล้วก็ได้รับยาที่แมตช์กับเราอะ ค่ะ คุณตินาก็คือโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม ดี คะ ขึ้นค่ะ แต่คือมันก็ยังไม่ได้หายไปจากชีวิตเรา เราแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเปล่าคะ ใช่ค่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ชีวิตมีความสุขที่สุดอะค่ะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดไหมคะกับเรื่องนี้? สุดๆ heal ใจสุด อืม ๆ กำลังใจทำให้ตินาผ่านมาได้ทุกๆ เรื่องในชีวิตเลยค่ะ อืม อืม กำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะ จริง ๆ ตินาก็โชคดีที่มีคนรักเยอะมาก แล้วก็มีกำลังใจอยู่ข้างๆตลอด คือแน่นอนถ้าเราอยู่ใน spotlight เราต้องมีทั้งเรื่องคนที่รักและคนที่ไม่ชอบเนาะ ค่ะ ตินาเองก็มีเรื่อง drama หรือเรื่องแบบเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คนพูด negative หรือว่ามองเรา อืม ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ อยากให้แชร์ว่าวิธีการรับมือกับสิ่งที่ผ่านไป ซึ่งค่อนข้างหนักมากเหมือนกัน หนักค่ะ มันมีหลายเรื่องเลย drama ในชีวิตนะคะ ก็คือก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์มากับเราในแง่ทั้งดีและไม่ดีอะค่ะ ค่ะ ก็น้อมรับทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ อืม ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เราก็เคยทำผิดพลาดมา อืม บางเรื่องจริง บางเรื่องไม่จริง เราก็เอาตรงเนี้ยมาปรับปรุงตัวเราเองด้วย ค่ะ แล้วก็ทำให้เราเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนใหม่ที่มีสติมากกว่าเดิม อืม อืม แล้วบางคอมเมนต์มันทำให้เราแบบรู้สึกแย่อะเหมือน มัน trigger เราอีกไหมคะ? ทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเราเองเลย อืม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่อยากจะบอกว่า เฮ้ย วันหนึ่งที่เราเปลี่ยน mindset ใหม่ของตินาเองเนาะ เราก็แค่รู้สึกว่าคุณที่คอมเมนต์มาด่าเราอะ คุณยังใช้แอ็กต์หลุมเลยอะ แอ็กต์ปลอมมาคอมเมนต์เรา มาว่าเราอะ ทำไมคุณไม่ show up ตัวเองอะ อืม คุณเป็นใครก็ไม่รู้อะ แล้วฉันมีตัวตนอะ อือฮึ แล้วทำไมฉันจะต้องไปแคร์กับคนนี้ด้วยอะ อือฮึ แอ็กต์หลุมเนี้ย ค่ะ ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเป็นแบบกลับมามีกำลังใจอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ คุณหมอ ตินาเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้คุณหมอฟังว่าเราอะเครียดกับคอมเมนต์นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่า ให้เปรียบเทียบง่ายๆว่าชีวิตเราเหมือนหัวหอมลูกหนึ่ง หัวหอมมันก็จะมีหลาย layer ตินาอยู่แกนในสุดในหัวหอม อืม และคุณหมอก็ถามว่าคนที่คุณแคร์ที่สุด แล้วรับฟังเขามากที่สุดคือใคร? ก็เลยบอกว่าครอบครัว อือฮึ ก็คือครอบครัวก็อยู่วงถัดไปจากคุณ อืม แล้วรองจากครอบครัวล่ะ ก็เพื่อนสนิท อือฮึ เพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อน แล้วก็คน อืม รู้จักที่ ค่ะ เข้าใจ
อยู่ในวงโคจรของเราในหัวหอมเนี้ย อือฮึ แต่คอมเมนต์แย่ๆเนี่ยคืออยู่นอกวงโคจรเรานอกหัวหอม อือฮึ คุณจะไปแคร์คนนอกวงโคจรคุณทำไม อืม ทั้งที่ชีวิตคุณก็อยู่แบบเนี้ยในวงโคจรคุณอย่างเงี้ยทุกวันคุณได้เจอเขาหรือเปล่า ไม่ได้เจอก็เลยแบบมันทำให้เราคิดได้ค่ะแล้วแค่รู้สึกว่าเขาก็พูดว่าคนหลังๆเนี่ยคอมเมนต์ก็จะมีเนกาทีฟบ้างแต่น้อยลงคุณหมอก็ถามว่าคนที่คอมเมนต์คุณเนกาทีฟกี่คนก็บอกว่า1 คนแล้วคนที่ชื่นชมให้กำลังใจคุณมีกี่คนเนี่ยนะก็บอก99 คนใน 100% 99% คุณหมอก็เลยบอกว่าเราจะไปแคร์อีจุดดำๆเล็กๆทำไมอ่ะทำไมคุณไม่โฟกัส99% ที่มันมากกว่าที่นั่นมัวแต่ไปนั่งมองจุดดำเล็กๆเนี่ยทำให้มันขยายมากขึ้นไงมันก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขเราก็เลยแบบหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยน mindset อ่ะแล้วเราก็มานั่งคิดได้ว่าคนพวกนี้ก็ไม่มีตัวตนด้วยอ่ะเราจะต้องมานั่งแคร์คนที่คอมเมนต์เราทำไมอ่ะแต่เราก็ต้องขอบคุณอีกแง่นึงก็ต้องขอบคุณที่ทำให้เราตระหนักได้ในชีวิตทำให้เรามีสติมากขึ้นเพราะเราก็รู้ว่าเรามีทั้งเรื่องจริงและไม่จริงทั้งที่เราทำผิดพลาดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องน้อมรับแล้วก็เอาทุกดราม่าที่ผ่านมาเป็นบทเรียนในชีวิตแล้วตอนนั้นที่เจอเรื่องแย่ๆแบบหนักมากๆก็คือเป็นช่วงที่เราตัดสินใจไปบวชด้วยใช่ไหมคะช่วงแย่ๆมาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะหลังจากนั้นประมาณเกือบปีเจนะก็ตัดสินใจบวชไปบวชเนี่ยไม่ใช่เราหนีปัญหานะคะเราบวชเพราะว่าเราอยากสงบอยากมีสติมากขึ้นอยากปฏิบัติธรรมเพราะก่อนหน้านี้คนหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเจนะก็ไปวิปัสสนามาด้วยแล้วก็ไปแบบนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมด้วยค่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันสบายใจอีกอย่างหนึ่งการบวชเนี่ยเราก็อุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะมันเปลี่ยนแปลงความคิดและชีวิตยังไงบ้างชีวิตหลังการบวชหรือว่าแบบจุดที่ได้เข้าไปแล้วไปอยู่กับตัวเองอยากให้แชร์นิดนึงมันได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เราใช้ชีวิตในแบบบิ๊กซิตี้อ่ะแล้วทุกอย่างมันเร็วไปหมดรีบร้อนไปหมดแล้วเราก็จะเป็นคนที่ชอบติดสังคมอยู่กับเพื่อนแสงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วเราเห็นคุณค่ากับสิ่งเล็กๆว่าแค่นี้มันก็มีความสุขนี่หว่าอย่างเช่นตอนบวชอยู่ตินาเดินผ่านโบสถ์ก็จะเป็นแบบหลังคาสีวิงวิงมันก็สะท้อนแสงแดดสวยงามมากตอนเย็นพระอาทิตย์ตก5 โมงเย็นก็เดินผ่านแล้วก็นั่งมองโคตรแฮปปี้เลยอะสวยจังเลยแล้วก็ enjoy little thing enjoy กับแสงแดดเมฆหลังคาโบสถ์มันเป็นภาพที่สวยมากซึ่งเราจริงๆมันอยู่ในใจตินาบวชในกรุงเทพนะคะแล้วก็เห็นแบบจริงๆมันเมืองเราก็มีอะไรที่มันสวยงามแบบนี้นี่หว่าแต่เราไม่เคย enjoy กับมันเลยอะจริงๆเราเดินออกไปกลางถนนแล้วมองท้องฟ้าแล้วก็แบบใช้โมเมนต์ enjoy กับมันแค่นั้นอะมันมีแฮปปี้แล้วนะแต่เราไม่เคยมองอะไรแบบเรามองข้ามสิ่งเล็กๆตลอดเลยอะชีวิตเรามองแต่สิ่งแบบฉาบฉวยมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เราได้มองแล้ว appreciate สิ่งเล็กๆรอบตัวเราใช่ค่ะแล้วก็แบบทำให้เรา appreciate กับทุกอย่างรอบตัวใช้โมเมนต์กับทุกคนใช้ชีวิตมีสติมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่กฎหมายได้ผ่านเรื่องของสมรสเท่าเทียมไปอะในฐานะของทอมหรือ LGBT คนหนึ่งอะมีความกังวลใจอะไรบ้างไหมคะกังวลค่ะเพราะเราอย่างยกตัวอย่างตินาเองคือพ่อแม่เสียชีวิตแล้วเนาะเรื่องเจ็บป่วยอะค่ะพ่อแม่เสียชีวิตแล้วใครจะมาเซ็นให้เราพี่น้องก็อยู่ต่างประเทศอีกอะไรเงี้ยถ้าเรามีคนรักไม่สามารถเซ็นให้เราได้แล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นกังวลเรื่องเนี้ยค่ะเป็นสิทธิของเรื่องชีวิตของเราหรือใช่ในยามที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตค่ะแล้วหลังจากนี้พอสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่ยังอยากเรียกร้องสิทธิหรือว่ายังอยากให้ keep fighting เรื่องนี้ต่อไปอีกไหมคะอยากจะให้มนุษย์ทุกคนบางคนน่ะเขายังไม่ได้มองเพศอย่างเราอ่ะเป็นเพศเท่าเทียมกับเขา
ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆทุกคนก็เท่าเทียมเหมือนกันหมด จริงๆวันนี้เราเห็นตินาในเวอร์ชันที่ strong มากๆแล้วอยากรู้ว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะย้อนกลับไปพูดอะไรกับตินาตอนที่เป็นเด็กๆที่ยังไม่ strong เท่าวันนี้อยากจะพูดว่ารู้ไหมว่าตินาเธอก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะแล้วก็เธอก็สามารถผ่านทุกเรื่องได้แล้วก็อยากจะให้ไม่หมดหวังกับทุกเรื่องที่เจอในชีวิตค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงเกี่ยวกับชีวิตและประสบการณ์ของตินาถ้าจะ reflect มันแล้วก็กลับไป embrace แล้วก็ empower เหล่า sister คนอื่นๆมีอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างคะเรื่องของตินาเองเลยอ่ะคือเรื่องเพศเลยอย่างก่อนอื่นค่ะอยากจะให้ทุกคนภูมิใจกับตัวเองให้มากๆเมื่อย้อนกลับไป15ปีค่ะหนัง Yes or No หนังภาพยนตร์หญิงๆบ้านเราอ่ะแทบไม่มีเลยแล้วก็คนยังไม่เปิดกว้างขนาดเนี้ยค่ะรู้สึกว่าปีเนี้ยเป็นปีทองของซีรีส์ยูริหญิงๆอ่ะคือดีใจที่สังคมเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะแล้วรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมรสเท่าเทียมเดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างมากขึ้นอย่างเรื่องพื้นที่มีเดียเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นหนังหญิงๆเยอะมากๆเยอะขึ้นค่ะแล้วก็ทุกคนมองเป็นเรื่องปกติแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้คือไม่ว่าทุกคนจะเจอประสบปัญหาอะไรคืออย่างประสบการณ์ตรงจากเดน่าเองคือเราผ่านดราม่ามาเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเป็นปมในชีวิตอยากจะให้นำมาเป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีสติมากขึ้นและก็เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาพูดคุยด้วยกันขอบคุณค่ะฝากติดตามรายการ Sisterhood ใน Mirror Podcast ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเราจะได้เชิญแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาพูดคุยแล้วก็ empower เหล่า sister ของเราทุกคนกันค่ะ This is Sisterhood